ใส่พอๆกันเลยสวัสดีครับผมนันฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับวันนี้จะพามาลุยหมายนะครับเป็นบ่อกุ้งครับบ่อกุ้งล้างนะครับแล้วก็นะครับจะเป็นบ่อแบบนี้นะครับเป็นบ่อมีเยอะเลยครับผมหลายบ่อเลยเดี๋ยวลองตีดูครับเหยื่อที่ใช้หลักๆนะครับวันนี้ก็คือกบยางสอนพิษนะครับผมน่าจะลุยแบบหมายแบบนี้หมายแหนน่าจะดีที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมไปครับเรียกดูด้วย
โดนบ่อกุ้งล้างนะครับผมใช้สวยเลยตังด้วยครับครับตัวแรกมาแล้วครับผมนะครับกับปลาช่อนนะครับไซส์สวยเลยครับเข้าไปเต็มๆครับผมก็คือตรงที่ผมลองตีบ่อนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำมันเยอะนะครับแล้วก็มีปลาขึ้นน้ำมาใส่ก็เลยสังเกตว่ามีปลาขึ้นน้ำนะครับถ้าบ่อแบบนี้ถ้าบ่อฝั่งนี้ก็ไม่น่าตีนะครับโอเคดูเอานะครับว่าตรงไหนบ่อไหนที่มันขึ้นน้ำก็หาตีเอาครับผมโอเคฝากผลงานด้วยนะครับกบยางสอนพิษเดี๋ยวลองดูอีกไซส์สวยครับกัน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 ที่เดิมเลยครับผมเดี๋ยวไซส์พอๆกันเลยครับนี่ครับนี่ไซส์พอๆกันเลยกัดบริเวณใกล้เคียงที่เดิมนะครับกัดเป็นกบยางสอนพิษเหมือนเดิมนะครับผมว่าจะพอแล้วนะครับว่าจะย้ายบ่อใหม่ย้ำเรื่อยๆออกมากัดเรื่อยๆนะครับผมโอเคอยู่นะครับบ่อนี้ครับผมตัวที่สองแต้มสองมาแล้วกัดเป็นกบยางสอนพิษนะครับเดี๋ยวนะครับสีเทานะครับไซส์เดียวกันเลยโอเคกบยางสอนพิษนะครับหมายบ่อกุ้งล้างสุดยอดครับผม